بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณวันอวสานโลกหรือสัญญาณวันกิยามะห์คือสิ่งที่เราได้พูดกันอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดวันนี้มาถึงสัญญาณที่5แล้วนะครับและสิ่งต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอกแก่เรานั้นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับบางสัญญาณก็ชัดเจนมากแล้วบางสัญญาณก็ค่อยๆปรากฏอย่างชัดเจนแต่ในที่สุดมันก็จะเกิดอย่างชัดเจนเพราะเป็นคำพูดที่มาจากศาสนทูตของพระผู้เป็นเจ้าเป็นศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่5นี้นะครับบรรดานักวิชาการได้ให้ข้อสรุปว่าการทำซินาหรือการผิดประเวณีจะแพร่หลายไปในสังคมมนุษย์ทั่วทุกหัวระแหงนี่เป็นสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งนะครับที่ณปัจจุบันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านก็สามารถที่จะได้เห็นแล้วนะครับว่าในสังคมของเราปัจจุบันนี้การทำซินาการผิดประเวณีเนี่ยมันเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราท่านทั้งหลายต้องหันมาตรวจสอบดูตัวเองนะครับว่าเราเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่เป็นความผิดเหล่านี้หรือเปล่าถ้าเราเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นความผิดของการทำซินาของการผิดประเวณีนะครับเตาบ้าตัวต่ออัลลอฮ์เถอะครับสำนึกผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถอะครับแล้วสิ่งที่เป็นความดีงามความจำเริญเราก็จะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์ก็จะอภัยโทษให้แก่เราจะอย่างไรก็ตามแต่พี่น้องครับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้ที่อุลามะได้ให้ข้อสรุปว่าการทำซินาหรือการผิดประเวณีเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในสังคมมนุษย์แล้วก็เป็นไปในลักษณะที่ทั่วทุกหัวระแหงมาดูหลักฐานจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปสู่ในรายละเอียดนะครับว่าที่ท่านนบีบอกว่าเกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ไหมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยการซินาที่มันเกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหงเนี่ยมันเกิดขึ้นในลักษณะเช่นใดเดี๋ยวพี่น้องจะได้รับทราบข้อมูลนะครับว่ามันเกิดขึ้นในสภาพที่จิตสำนึกของเราเนี่ยไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าการซินาหรือการผิดประเวณีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในลักษณะเช่นนั้นอันอานัส อิบนุ มาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะมินอัชรอติสซาอะฮ์อัยยุรฟะอัลอิลมะวะยัซฮุรัลญะฮลวะยัฟชูอัซซินาท่านอานัส อิบนุ มาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงจากสัญญาณส่วนหนึ่งของวันอวสานโลกหรือวันกิยามะห์นั้นก็คือท่านนบีก็บอกในรายละเอียดต่างๆจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ซึ่งเป็นสัญญาณที่ตรงกับประเด็นนี้ที่เรากำลังพูดคุยกันท่านนบีก็บอกว่าการผิดประเวณีจะแพร่หลายในสังคมนี่เป็นสิ่งที่ท่านนบีได้พูดไว้ชัดเจนนะครับว่ายุคท้ายๆนะครับก่อนวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเนี่ยการซินาจะแพร่หลายจนกระทั่งมีหะดีษบางบทเนี่ยท่านนบีบอกว่าคนจะทำซินากันคนจะผิดประเวณีกันคนจะสมสู่กันระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ประเจิดประเจ้อไม่มีความละอายเลยแม้แต่น้อยบางหะดีษบอกเอาไว้นะครับว่าคนเนี่ยบางทีจะสมสู่กันข้างๆทางตามป้ายรถเมล์เดี๋ยวนี้มีข่าวออกมาแล้วนะครับต่างประเทศเขาร่วมเพศกันบนรถไฟร่วมเพศกันบนรถเมล์นะครับบนเครื่องบินเขาก็ทำกันแล้วนะครับทั้งที่มีผู้คนจ้องดูเนี่ยเขาก็ทำกันอย่างน่าจาเฉยสิ่งเหล่านี้เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับที่ท่านนบีบอกว่าใกล้ๆวันกิยามะห์
คนที่จะผิดประเวณีนะครับที่จะทำซินาต่อกันและกันเนี่ยจะเกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหงแล้วก็จะเกิดขึ้นทุกรูปแบบนะครับมาดูอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้นะครับเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีได้กล่าวว่าวัลลดีนัฟซีบิยะดิฮิลาตุฟนีฮาดิฮิลอุมมะฮ์ฮัตตายะกูมัรรจุลอิลัลมัรอะห์ฟะยัฟตะชิรุฮาฟิตตอรีกฟีกุมฟะยะกูนุคิยารุฮุมยาวมะอิดินมัยยะกูลุลาวารอยตะฮาวะรออะฮาดัลฮาอิดซึ่งมีใจความว่าท่านนบีได้กล่าวว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์พระเจ้าซึ่งชีวิตของฉันเนี่ยอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ประชาชาตินี้ไม่ถึงโลกนี้จะไม่ถึงการอวสานจนกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายนั่นก็คือบุคคลหนึ่งจะมาสมสู่กับผู้หญิงคนหนึ่งจะเป็นคนรักของตนเองหรือไม่ใช่คนรักของตนเองก็ตามแต่หะดีษบทนี้บอกว่าบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ชายจะมาสมสู่กับบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้หญิงฟิตตอรีกลางทางพี่น้องกลางทางเดินตามป้ายรถเมล์ในที่สาธารณะที่ผู้หญิงคนนั้นกับผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาจะสมสู่กันอย่างเปิดเผยจนกระทั่งคนที่มีคุณธรรมอยู่บ้างในหัวใจเนี่ยห้ามปรามได้แต่เพียงทำอย่างนี้นี่คุณถ้าจะลุกขึ้นนั้นไปแล้วก็ไปทำกันข้างหลังกำแพงนี่จะได้ไหมมันจะได้ไม่ประเจิดประเจ้อคนดีหรือว่าคนที่มีคุณธรรมอยู่บ้างในยุคนั้นเนี่ยทำได้เพียงแค่นี้นี่คือสภาพของการทำซินาที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายแล้วก็เกิดขึ้นทุกรูปแบบพี่น้องสิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวที่ออกมานะครับในปัจจุบันเนี่ยพี่น้องครับข่าวที่ออกมาในปัจจุบันนี้ที่เกี่ยวข้องกับการผิดประเวณีเนี่ยพี่น้องรู้ไหมมันเกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้แล้วในลักษณะที่พ่อผิดประเวณีนะครับหาความสุขทางเพศกับลูกสาวของตนเองแม่เนี่ยนะครับให้ลูกชาย2 คน3 คนนะครับปนเปื้อความสุขบนเตียงให้แก่นางข่าวเหล่านี้ออกมาแล้วพี่น้องครับโดยเฉพาะในประเทศแถบตะวันออกเนี่ยนะครับซึ่งประเทศแถบตะวันตกนี่นะครับในอเมริกาในฝรั่งเศสในอังกฤษสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นในลักษณะที่ผู้คนก็ให้ออกมาสัมภาษณ์กันนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลที่ใครจะไปก้าวก่ายไม่ได้นี่แหละไอ้คำว่าสิทธิส่วนบุคคลสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยแม้กระทั่งมุสลิมของเราเนี่ยนำเอาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาอ้างจะรักชอบใครมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลจะไปทำซินากับใครจะไปผิดประเวณีกับใครมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็อ้างสิ่งนี้มาจนกระทั่งเอาศาสนาเนี่ยไปไว้ข้างหลังพี่น้องมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับว่าการผิดประเวณีจะเกิดขึ้นในลักษณะที่ลุงเนี่ยทำกับหลานสาวแม่นะครับทำซินากับลูกชายร่วมให้ลูกชายเนี่ยปนเปื้อความสุขทางเพศให้แก่นางพ่อเนี่ยนะครับเมากลับมาบ้านก็มาหาความสุขกับลูกสาวของตนเองแล้วบางครอบครัวเนี่ยยังออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับในยุคที่โรคเอดส์มันกำลังระบาดช่วงนั้นเนี่ยนะครับโรคเอดส์กำลังระบาดแล้วก็ผู้คนก็ตื่นตัวกันนะครับด้วยโรคระบาดที่เรียกว่าเอดส์เนี่ยแม่เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เวลาเราอยากจะหาความสุขเราอยากมีความต้องการทางธรรมชาติแห่งเพศสัมพันธ์เนี่ยเราก็หากินกันได้เลยในครอบครัวของเราแล้วก็ไม่เปลืองสตังค์ด้วยแล้วก็ไม่ติดโรคด้วยแล้วก็พ้นจากโรคเอดส์ด้วยอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพี่น้องสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นว่าสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าใกล้ๆวันกิยามะห์ผู้คนในสังคมเนี่ยจะผิดประเวณีจะทำซินากันอย่างแพร่หลายทุกรูปแบบแล้วก็ทั่วทุกหัวระแหงที่นบีบอกเอาไว้เนี่ยมันเริ่มเกิดชัดเจนแล้วหรือยังครับพี่น้องคำว่าทุกรูปแบบเนี่ยนะครับพี่น้องกินไปในทุกประเภทเลยในเรื่องของการทำซินาหาความสุขกับสัตว์เดรัจฉานก็มีหาความสุขกับเพศเดียวกันก็มีอวัยวะเพศปลอมจำหน่ายนะครับแล้วก็มีความสุขกันแล้วเดี๋ยวจะถึงสัญญาณวันกิยามะห์อีกสัญญาณนึงนะครับที่จะได้พูดคุยกับพี่น้องในสัญญาณนั้นที่บอกว่าคนในยุคท้ายๆเนี่ย
ผู้ชายจะหาความสุขกับผู้ชายโดยไม่สนใจผู้หญิงและผู้หญิงก็จะไปหาความสุขโดยกับผู้หญิงด้วยกันนะครับโดยไม่สนใจผู้ชายและความปั่นป่วนวุ่นวายมันก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายนั่นเป็นสัญญาณวันกิยามะห์แต่สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้ที่เรากำลังพูดคุยก็คือว่าท่านนบีบอกว่าใกล้ๆวันกิยามะห์คนในสังคมนี่นะครับจะทำซินากันอย่างแพร่หลายแล้วก็ทำกันในทุกรูปแบบแล้วก็ทั่วทุกหัวระแหงเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับพี่น้องเด็กแม้กระทั่งอยู่ในชั้นประถมเนี่ยก็หาความสุขทางเพศกันแล้วพี่น้องมีข่าวออกมาจากบางโรงเรียนนะครับในต่างประเทศเด็กชั้นประถมเองนะครับในช่วงพักกลางวันปิดห้องนะครับจับคู่กัน5คู่6คู่แล้วก็ร่วมเพศกันทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะเลยนะครับก็คือว่ายังไม่ได้บรรลุในส่วนที่จะมีความเรียกร้องทางธรรมชาติเขาไปเห็นผู้ใหญ่ก็ทำอย่างนั้นได้ไปดูหนังได้ไปดูหนังโป๊แล้วก็เอามาทำกันแบบนั้นเอามาลองทำกับเพื่อนผู้หญิงไปดูหนังในลักษณะเช่นนี้แล้วก็อยากจะรู้ซิว่าความรู้สึกมันเป็นอย่างไรในขณะที่ถูกทำอย่างนั้นถูกทำอย่างนี้ขนาดเด็กเล็กๆนี่นะครับที่ยังไม่มีความรู้สึกไม่มีความเรียกร้องทางธรรมชาติแห่งเพศสัมพันธ์เนี่ยยังลองทำซินากันเลยยังผิดประเวณีกันเลยครับพี่น้องเด็กปวชเด็กปวสโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านของเราเนี่ยมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะครองความเป็นโสดหรือครองความเป็นสาวบริสุทธิ์ได้จนกระทั่งถึงวันแต่งงานมีน้อยเปอร์เซ็นต์มากพี่น้องและเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเด็กนักเรียนบางคนหลังจากที่ไปมีอะไรกับคู่รักของตนเองกับกิ๊กของตนเองแล้วเนี่ยพี่น้องครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรารู้สึกปลดปล่อยเรารู้สึกโล่งการเรียนของเราดีขึ้นนะครับเราดูหนังสือด้วยกันเรามีความปรารถนาทางเพศเราก็หาความสุขด้วยกันแล้วเราก็ป้องกันเราไปฉีดยาคุมเราใส่ถุงยางอนามัยท้องก็ไม่ท้องโรคก็ไม่ติดเพราะว่าเราเอาเฉพาะคู่ของเราอยู่กันเฉพาะคู่ของเราการเรียนดีขึ้นเขาออกมาให้สัมภาษณ์อย่างนี้พี่น้องครับแล้วผลปรากฏก็คือว่าเพื่อนก็เอาอย่างคนที่ได้ข่าวได้ยินสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เอาอย่างแล้วซินามันก็เปิดขึ้นในสังคมอย่างดาษดื่นอย่างแพร่หลายนี่เป็นสิ่งที่เป็นขึ้นจริงแล้วนะครับตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้พี่น้องครับผมบอกกับพี่น้องว่าการทำซินาในยุคท้ายๆหรือการผิดประเวณีในยุคท้ายๆเนี่ยนะครับก็เป็นคำที่บรรดาอุลามะได้อธิบายไว้เหมือนกันนั่นก็คืออยู่ในรูปแบบที่น่าเกลียดอย่างยิ่งนั่นก็คือ 1. พ่อร่วมประเวณีกับลูกสาวนะครับนี่คือสิ่งที่อุลามะเขาอธิบายเอาไว้แม่ร่วมประเวณีกับลูกชายพี่ชายร่วมประเวณีกับน้องสาวลุงร่วมประเวณีกับหลานสาวป้านะครับร่วมประเวณีกับหลานชายครูบาอาจารย์นะครับร่วมประเวณีกับลูกศิษย์นะครับผู้หญิงหาความสุขกับสุนัขนะครับผู้ชายบางคนนี่นะครับข่มขืนสัตว์พ่อแม่ลูกนะครับรวมทั้งพี่ปาน้าอาก็นั่งดูหนังนั่งดูหนังโป๊ด้วยกันนี่เป็นสิ่งที่อุลามะเขาอธิบายเอาไว้มันเกิดขึ้นจริงแล้วในสังคมของเราพี่น้องครับโดยเฉพาะสังคมเอาแค่บ้านของเรานี่แหละครับพี่น้องห้ามกันไม่ไหวแล้วบางคนนี่นะครับพี่น้องพ่อแม่นี่นะครับไปเจอถุงยางอนามัยในกระเป๋าสตางค์ของลูกสาวแรกๆเนี่ยแม่เนี่ยรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งรู้สึกหดหู่ใจรู้สึกตกใจอย่างยิ่งที่ไปเจอถุงยางอนามัยอยู่ในกระเป๋าของลูกสาวก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับพ่อบ้านบอกยังไงรู้ไหมพี่น้องพ่อบ้านบอกว่าคุณจะไปตกใจอะไรล่ะก็ดีนะลูกของเราเนี่ยมีเครื่องป้องกันอยู่ในกระเป๋าสตางค์ถ้าลูกของเราเนี่ยพลาดพลั้งไปนะครับไปร่วมหลับนอนกับผู้ชายในห้องเรียนหรือไปร่วมหลับนอนกับคู่รักของตนเองมันจะได้ไม่ติดโรคแล้วมันก็จะได้ไม่ท้องพ่อแม่สมัยนี้เนี่ยคิดได้อย่างนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นพี่น้องครับเขาคิดได้แค่นี้นะครับลูกเนี่ยแม้ว่าจะพกถุงยางอนามัยในกระเป๋าสตางค์ของตนเองก็ไม่เห็นน่าเกลียดสังคมมันเป็นไปแล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในจิตสำนึกของคนที่พ่อเป็นแม่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้แล้วพี่น้องครับข้าไม่รู้สึกเสียดายลูกไม่รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวของตนเองว่าจะไปร่วมหลับนอนกับใครจะไปผิดประเวณีกับใครจะไปโดนใครปู้ยี่ปู้ยำพ่อแม่รู้สึกดีใจด้วยซ้ำนะครับที่ในปัจจุบันนี้
เห็นลูกสาวของตนเองนี่นะครับสวมใส่ถุงยางอนามัยเอาไว้นะครับมีถุงยางอนามัยอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของตนเองก็แปลว่าพร้อมเสมอนะครับที่จะไปหาความสุขกับใครก็ตามแต่ขออยู่2 อย่างก็คืออย่าติดโรคแล้วก็อย่าท้องก็แล้วกันสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วก็ตามที่ผมเรียนให้พี่น้องทราบในตอนต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่อุลามะเขาอธิบายไว้เช่นเดียวกันก็คือปัจจุบันนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะครับเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่าการผิดประเวณีที่จะทำกันอย่างเปิดเผยทำกันในทุกรูปแบบนั้นก็คือมีการร่วมเพศกันบนรถเมล์มีการร่วมเพศกันในสวนสาธารณะทำก่อนต่อหน้าผู้คนผู้ชายนะครับตามชายหาดนะครับมีผู้คนพลุกพล่านก็มีการร่วมเพศกันแล้วหรือบางทีนะครับก็มีการจับกลุ่มกันนะครับโดยเฉพาะประเทศแถบตะวันตกเนี่ยนะครับบางชายหาดมีการจับกลุ่มกันในลักษณะที่เป็นร้อยคนนะครับผู้หญิงก็ประมาณ100 คนผู้ชายก็ประมาณ100 คนแล้วก็ร่วมเพศกันเวียนเทียนกันอยู่อย่างนั้นนะครับใครมีแรงก็มาทำกับคนนี้ต่อจะทำกับใครก็ตามแต่ตามความปรารถนาตามความอยากเลยนี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วตามที่อุลามะได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะที่ทุกรูปแบบที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการผิดประเวณีพี่น้องครับเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็น่ากลัวอย่างยิ่งจนกระทั่งในปัจจุบันนี้มีเรื่องที่น่าหวาดกลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีข่าวออกมานะครับว่าแม่ลูกนี่นะครับถ่ายวิดีโอเป็นหนัง X ร่วมกันแม่กันลูกกันแท้ๆนี่นะครับแล้วก็มีการถ่ายวิดีโอนะครับร่วมเพศกันแล้วก็เอาหนังวิดีโอตรงนี้นะครับมาขายให้แก่คนที่มีความต้องการในลักษณะเช่นนี้ได้ค่าจ้างเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่ที่เป็นลูกก็รวมที่ก็อะไรนะยอมที่จะร่วมประเวณีกับคนในครอบครัวแม้กระทั่งผู้หญิงบางคนเนี่ยประกาศมาทางอินเทอร์เน็ตเลยนะครับว่าต้องการที่จะเอาเงินไปลงทะเบียนเรียนตนเองเป็นคนยากคนจนแต่ก็เป็นคนที่หน้าตาดียอมขายพรหมจารีของตนเองนะครับเดี๋ยวนี้มีการประกาศกันอย่างมากมายแปลว่าซินาหรือการผิดประเวณีเนี่ยพี่น้อง ยุคนี้ไปทางอินเทอร์เน็ตไปทางวิดีโอไปทางโทรทัศน์ไปในสื่อต่างๆอย่างมากมายแล้วก็ไปในลักษณะที่เป็นสื่อของคนกับคนด้วยกันนี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามากแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าชัดเจนแล้วนะครับสิ่งที่เป็นสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้แล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายแล้วนะครับเราจึงได้ข้อสรุปว่าสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่5ตรงนี้ก็คือการทำซินาหรือการผิดประเวณีจะแพร่หลายในสังคมมนุษย์ทุกรูปแบบแล้วก็ทั่วทุกหัวระแหงวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์